ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับอันนี้ติดชุดตะขอลากเรือนะครับผมเดี๋ยวดูอุปกรณ์นะครับตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะมีหัวบอลนะครับขนาด50มิลนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับตัวปินล็อกแล้วก็ด้านหน้าจะมีตัวตาร์เกียวนะครับสองตัวนี้จะทำหน้าที่ไม่ให้หัวบอลหลุดจากกระบอกเรซิเวอร์นะครับเวลาเราลากหรือมาทุกของหนักนะครับผมส่วนต่อไปก็เป็นปลั๊กไฟนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟขนาด7พินนะครับเชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรกไฟหลีเรซันเลี้ยวขวาพามาไฟของป้ายทะเบียนนะครับผมตัวชุดอุปกรณ์นะครับจะเป็นงานตรงรุ่นนะครับผมยึดกับแชสซีรถนะครับตัวนี้ไม่ต้องเจาะหรือออกรถนะครับผมไม่ต้องตัดนะครับโอเคครับสำหรับ Ford Ranger นะครับติดชุดตะขอลากเรือนะครับผม